อนจากกันไปมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ